เป็นอะไรที่เคยคิดทำในวันที่ไว้เองแค่ลองได้ยืนข้างบนที่สูงแล้วก็จะรู้และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดูอยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่นานเหมือนทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอเหมือนทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ